ตาย อันนี้ก็ใส่เยอะวันนี้เราใช้น้ำปลาเป็นส่วนผสมหลักมาไข่เพื่อปรุงซอสแบบเรียกไว้ให้ยังเรียกตะโอไว้ให้ยังสวยๆอ่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ไม่สวยแล้วเหรอเลือกเป็นกิ่งๆมาอันนี้ มากเพิ่งเอามาจากสวนใหม่ๆเลยตอนออกมาจากสวนนี่อย่างนี้เลย ชอบอ่ะเหมือนพ่อดูเลยพ่อหนูเยอะที่ใส่เงี้ย ตายหาป้าลืมปิดปาก ไม่ ให้ป้าอยากให้เห็น โอเคจ้ะ อายเขาเรื่องของเรื่องคืออายเขา เดี๋ยวตัดออกให้ ถ้ากลัวอายทั่วไปทั่วโลก โลกมันติดตามก่อน จริงเหรอ จริงค่ะ โรคร้ายอะดิ ไม่เริ่มต้นที่อเมริกาแล้วก็ยาวเลยคราวเนี้ย ให้เพื่อนป้าได้ดูบ้างนะ จ้ะเดี๋ยววันที่คลิปออกอ่ะรีบบอกป้าเลย ป้าจะได้หาปี๊บคุมหัวทัน อื้อ จะเห็นหน้าไหม มันเห็นบางคลิปนะ อ๋อโอเคไม่เป็นไรคลิปไหนเจ้าๆเขาเห็นคลิปไหนไม่เจ้าไม่ต้องให้เห็นเมืองไทยก็ใช้ไข่ได้อุ้ยหี เยี่ยมเลยป้า หนูชอบ เดี๋ยวเราเก็บจากพืชผักสวนครัวในบ้านเรา นี่นะพวกมึงเลือกกันแล้วเนี่ย นั่นสิ นะ เราเรียกขึ้นช่าย ใช่ใช่เราแค่พอเราอันนี้แล้วก็ล้างด้วยส่วนเปรี้ยวเที่ยวแบบบ้านๆเลย เ
าวน้ำลายไหลยัง ได้อยู่ไหม เผ็ดเปรี้ยวป่ะโอเคยังกินได้ไงวะ